สวัสดีค่ะทุกๆคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัว Tasty Food ค่ะมีเมนูอาหารอร่อยๆมาฝากทุกๆคนค่ะหวังว่าคงจะชอบเมนูนี้นะคะพร้อมที่จะดูส่วนผสมกันหรือยังคะถ้าพร้อมจะดูส่วนผสมนี่เลยค่ะ
ทำด้วยความมุ่งมั่นว่าหลายๆคนคงจะชอบถ้าชอบเขียนคอมเมนต์บอกไว้ด้วยนะคะชอบมากไหมไม่ชอบเพราะอะไรก็เขียนได้เราฟังทั้งเนกาทีฟและโพซิทีฟนะคะอยากให้ทุกๆคนชอบและอยู่กับเราไปนานๆวันนี้คงต้องลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ